สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะฮะช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ฝนตกนะครับฟ้าร้องนะออกจากบ้านไปไหนไม่ได้นะครับบางพื้นที่ในหลายๆพื้นที่นะฮะก็ยังมีน้ำท่วมนะครับซึ่งของผมเองเนี่ยก็ท่วมแถวบริเวณหน้าหมู่บ้านนะแต่ในตัวหมู่บ้านก็ยังอยู่รอดปลอดภัยดีกันอยู่นะครับมาวันนี้ครับเรามาดูเด็กๆเล่นกันดีกว่าครับไหนๆก็ออกไปไหนไม่ได้แล้วนะฮะไม่ได้พาเด็กๆออกไปเที่ยวเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็หลังจากเขาตื่นมาก็มาเล่นกันในห้องดีกว่าฮะ
ครับแล้วหลังจากที่เล่นกันพอประมาณแล้วนะครับก็น่าจะเหนื่อยแล้วนะฮะก็เลยมานอนอ้อนกันอยู่ตรงนี้นะครับไม่ยอมไปไหนแล้วไม่ยอมไปวิ่งเล่นที่ไหนแล้วนะคราวนี้ก็ดูสิครับมาอ้อนกันอยู่ตรงนี้เลยนะนั่งกันอยู่ตรงนี้เตรียมพร้อมที่จะนอนแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคือผมก็ชงนมให้เขาแล้วนะครับไว้ในกรงนะแต่เดี๋ยวผมจะเอาน้องนะครับเข้ากรงนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีเวลาว่างไปทำอย่างอื่นนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะเป็นห่วงนะครับเทลเทลมากินนมเทลเทลมากินนมเร็วเทลน้องกินนมอิ่มแล้วเนี่ยเทลมากินนมเร็วเทลมากินนมก่อนเทลมากินนมก่อนเนี่ยน้องกินอิ่มแล้วเนี่ยเร็วเดี๋ยวดิลุกมาก่อนดิงอนอะไรเนี่ย เราช่วยปลุกพี่เทลมากินนมสินี่มากินนมก่อนเร็วเร็วกินนมก่อนไอ้ดื้อมากินนมก่อนมากินนมก่อนมากินนมก่อนเร็วกินนมก่อนเร็วเร็วเทลมากินนมก่อนอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวให้นอนตักเร็วเร็วกินนมก่อนเร็วแล้วอีตัวน้องไม่ช่วยก็ มาซ้ำเติมอีกเดี๋ยวลุกมากินนมก่อนมากินนมก่อนเร็วเร็วไอ้เต้าลุกก่อนที่เราลุกก่อนเร็วเต้าไอ้เต้าลูกลุกก่อนสจังงอนซะแล้วก็เอาถ้วยนมตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันฮะนี่เดี๋ยวน่าจะหายงอนแล้วเดี๋ยวก็คงจะมากินเองนะ